รั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้วมีเมืองแห่งหนึ่งชื่อว่าบุงานครเมืองแห่งนี้อุดมสมบูรณ์และเต็มไปด้วยดอกไม้ที่สวยงามชาวเมืองบุงานครทุกคนล้วนมีความเชี่ยวชาญในการปลูกดอกไม้ดอกไม้ในเมืองแห่งนี้ส่งกลิ่นหอมตลบอบอวลไปทั่วทั้งเมืองผู้คนต่างอยู่กันอย่างสงบร่มเย็นและมีความสุขภายใต้การปกครองของท้าวตรีภพท้าวตรีภพเป็นชายหนุ่มรูปงามและเก่งกาจเขารักมเหสีของเขามากและปกครองชาวเมืองด้วยความเมตตาธรรมท้าวตรีภพนั้นมีมเหสีชื่อว่าบุษบาเธอเป็นหญิงสาวที่มีหน้าตางดงามและจิตใจดีบุษบามักจะออกไปเดินเล่นที่สวนดอกไม้และนำดอกไม้มาร้อยมาลัยอยู่เสมอท่านพี่ข้าร้อยมาลัยมามอบให้ท่านพี่เจ้าค่ะมาลัยของข้างามไหมเจ้าคะมาลัยพวงนี้งามเป็นอย่างมากแต่ทว่ามันกลับงามไม่ถึงครึ่งของมเหสีของข้าเลยบุษบาเมื่อได้ฟังคำเยินยอของท้าวตรีภพผู้เป็นสามีนางก็ยิ้มเอียงอายก่อนจะนำมาลัยพวงนั้นไปคล้องที่คอของเขาท้าวตรีภพและมเหสีบุษบาเดินเล่นและหยอกล้อกันภายในสวนดอกไม้อย่างมีความสุขทั้งสองครองคู่กันมาด้วยความรักและความเข้าใจบุษบาก็รักและเคารพในตัวสามีส่วนท้าวตรีภพก็รักและให้เกียรติเธอเช่นกันณ กลางป่าลึกยังมีอีกาอยู่ตัวหนึ่งมันบำเพ็ญตบะอยู่ที่นี่เพราะมันทั้งอัปลักษณ์และตัวเหม็นมันจึงภาคเพียรบำเพ็ญตบะเพื่อหวังว่าสักวันมันจะกลายเป็นชายหนุ่มที่รูปงามและมีกลิ่นตัวที่หอมหวนเนื่องจากอีกาตัวนี้มันมีกลิ่นตัวที่เหม็นและรูปร่างหน้าตาที่อัปลักษณ์มันจึงเกลียดทุกสิ่งทุกอย่างที่สวยงามและมีกลิ่นหอมโดยเฉพาะดอกไม้มันได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับเมืองบุงานครซึ่งเต็มไปด้วยดอกไม้มันจึงคิดที่จะไปเยือนที่นั่นสักครั้งจนกระทั่งวันนี้มันทนบำเพ็ญตบะต่อไปอีกไม่ไหวแล้วเนื่องจากข่าวลือเรื่องเมืองบุงานครนั้นรบกวนจิตใจของมันเหลือเกินมันอยากจะรู้และอยากจะเห็นว่าดอกไม้ในเมืองแห่งนั้นจะสวยงามและกลิ่นหอมสักเพียงใดและแล้วการบำเพ็ญตบะเพื่อจะได้กลายร่างเป็นคนของอีกาตัวนั้นก็ไม่สำเร็จเพราะความอยากรู้อยากเห็นของมันและที่สำคัญมันเกลียดดอกไม้มากมันจึงคิดอยากจะทำลายดอกไม้ในเมืองบุงานครให้สิ้นซากอีกาตัวนั้นมันจึงบินออกจากป่าลึกมุ่งตรงไปยังเมืองบุงานครและทันทีที่มันบินเข้าไปใกล้เมืองบริเวณเมืองนั้นกลิ่นหอมของดอกไม้ก็โชยมาปะทะจมูกของมันจนหอมหวนตลบอบอวลไปทั่วมันบินต่อไปอีกไม่นานดอกไม้หลากหลายชนิดก็ปรากฏแก่สายตาของมันอีกาบินวนสำรวจไปทั่วเมืองแม้จะบินไปในทิศทางไหนของเมืองแห่งนั้นก็เต็มไปด้วยดอกไม้และกลิ่นหอมอันแสนเย้ายวนจนกระทั่งมันบินมาถึงสวนดอกไม้ของบุษบาซึ่งในขณะนั้นเธอกำลังเก็บดอกไม้อยู่อย่างเพลิดเพลินท่าทีที่เป็นธรรมชาติและใบหน้าอันงดงามของบุษบาทำให้อีกาตัวนั้นหลงรักเธอทันทีที่ได้สบตากับเธอมันตะลึงจนเกือบบินไม่ไหวปีกของมันเกิดไร้เรี่ยวแรงขึ้นมาอย่างกระทันหันมันหลงรักบุษบาจนสุดหัวใจแต่ทว่ามันเป็นเพียงอีกาที่ทั้งตัวเหม็นและอัปลักษณ์ตัวหนึ่งเท่านั้นคงไม่มีทางที่เธอจะรับรักจากมันได้อย่างแน่แท้ทำอย่างไรกันบุษบาถึงจะยอมรับรักจากมันอีกาบินวนอยู่ในสวนดอกไม้ของเธออยู่หลายสิบรอบเพื่อชื่นชมความงดงามของนางพลางคิดหาวิธีการที่จะได้ครอบครองร่างกายและจิตใจของบุษบาแต่ว่า
คิดอย่างไรมันก็คิดไม่ออกอีกากลับไปที่รังของมันด้วยความกลัดกลุ้มคิดยังไงก็คิดไม่ออกนอกจากมันจะหลงรักบุษบาจนหัวปักหัวปำแล้วความงามของดอกไม้และกลิ่นหอมมันก็ทำให้อีกานั้นรู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวราวกับจะเป็นไข้อีกด้วยในถ้ำแห่งหนึ่งกลางหุบเขามีหญิงชราอยู่นางหนึ่งนางมีชื่อว่าแม่เฒ่าสีจันทร์แม่เฒ่าสีจันทร์เป็นคนที่มีคาถาอาคมและยาวิเศษว่ากันว่านางสามารถสลับร่างถอดวิญญาณได้อีกาเองก็ได้ยินถึงกิตติศัพท์และความสามารถของแม่เฒ่ามันจึงได้เดินทางไปหาแม่เฒ่าที่ถ้ำแห่งนั้นแม่เฒ่าอยู่หรือเปล่าข้ามีเรื่องเดือดร้อนจะให้ท่านช่วยหน่อยขอรับนั่นเสียงใครมาตะโกนโบกเวกโวยวายอยู่หน้าถ้ำของข้าแม่เฒ่าสีจันทร์เดินออกมาที่หน้าถ้ำก็พบกับอีกาตัวหนึ่งที่ทั้งตัวเหม็นและอัปลักษณ์บินวนอยู่หน้าปากทางเข้าถ้ำของนางเป็นเจ้าเองหรือที่มาตะโกนเรียกข้าเป็นข้าเองขอรับข้ามีเรื่องอยากจะให้แม่เฒ่าช่วยเหลือหน่อยเจ้ามีเรื่องอะไรก็ว่ามาเพื่อข้าจะช่วยเหลือเจ้าได้แล้วอีกาดำก็เล่าเรื่องราวที่มันบินไปดูดอกไม้ที่เมืองบุงานครและได้ไปพบกับบุษบามเหสีของท้าวตรีภพเข้านางบุษบางดงามเป็นอย่างมากจนอีกาหลงรักหากชาตินี้ไม่ได้ครองคู่กับนางมันคงอกแตกตายเป็นแน่เมื่อแม่เฒ่าสีจันทร์ได้ฟังเรื่องราวของอีกานางก็รับปากว่าจะช่วยเหลือเจ้าอีกาแต่มีข้อแม้ตกลงอยู่อย่างหนึ่งว่าอีกาจะต้องยอมทำตามที่แม่เฒ่าต้องการหนึ่งอย่างซึ่งอีกาก็รับปากแม่เฒ่าท่านมีแผนการอย่างไรหรือขอรับจึงจะสามารถทำให้ข้าได้ครองคู่กับแม่นางบุษบาได้ข้าจะให้เจ้าเข้าไปอยู่ในร่างของท้าวตรีภพแทนนะสิเมื่อตกลงแผนการกันได้ดังนั้นแล้วทั้งแม่เฒ่าสีจันทร์และเจ้าอีกาก็เดินทางเข้าไปในเมืองบุงานครแม่เฒ่าปลอมตัวเป็นหมอเทวดาและมีอีกาดำตัวใหญ่เป็นบริวารนางช่วยรักษาคนป่วยที่อยู่ในเมืองบุงานครให้หายจากโรคได้หลายคนจนชื่อเสียงของแม่เฒ่าดังไปเข้าหูของท้าวตรีภพเข้าเขาจึงอยากพบกับนางเนื่องจากว่าท้าวตรีภพและมเหสีบุษบาอยู่กินด้วยกันมานานแต่ยังไม่มีบุตรหรือธิดาด้วยกันเลยสักคนจึงอยากจะลองปรึกษาแม่เฒ่าเผื่อว่าแม่เฒ่าจะมียาวิเศษให้กับทั้งสองได้มีบุตรขึ้นมาได้ท้าวตรีภพจึงได้ให้คนไปเชิญแม่เฒ่าสีจันทร์เข้ามาพบท่านแม่เฒ่าข้ากับมเหสีบุษบาอยู่กินด้วยกันมานานแต่ยังไม่มีบุตรหรือว่าธิดาเลยท่านพอจะมีทางช่วยเหลือข้ากับมเหสีหรือไม่มีทางช่วยแน่นอนเจ้าค่ะท่านเจ้าเมืองแต่ว่ามันจะต้องมีการประกอบพิธีกรรมอะไรบางอย่างท่านจะยอมหรือไม่ขอแค่มเหสีข้าตั้งครรภ์พิธีกรรมอะไรข้าก็ยอมทำทุกอย่างถ้าท่านรับปากมั่นเหมาะอย่างนี้ข้าก็พร้อมจะช่วยเหลือท่านแล้วแม่เฒ่าสีจันทร์ก็บอกถึงสิ่งของที่ต้องการใช้ประกอบพิธีกรรมเพื่อที่จะให้มเหสีบุษบาตั้งครรภ์สิ่งนั้นก็คือดอกไม้ทุกดอกในเมืองบุงานครอีกอย่างก็คือให้มเหสีบุษบาไปถือศีลบำเพ็ญเพียรภาวนาในป่า3 วัน 3 คืนและในตอนประกอบพิธีกรรมท้าวตรีภพจะต้องเข้าร่วมพิธีกรรมนั้นด้วยเพียงลำพังท้าวตรีภพเองก็ยอมตามนั้น
เมื่อมาถึงวันที่ประกอบพิธีกรรมท้าวตีภพก็ให้ชาวเมืองไปเก็บดอกไม้มาจนหมดทั้งเมืองมเหสีบุษบาก็เข้าไปถือศีลบำเพ็ญเพียรภาวนาในป่าแม่เฒ่าสีจันทร์สร้างประรำพิธีขึ้นมานางก่อกองไฟกองใหญ่เปลวไฟแดงฉานและร้อนแรงแม่เฒ่าสั่งชาวเมืองทุกคนห้ามเข้ามาใกล้บริเวณประรำพิธีโดยเด็ดขาดเมื่อถึงเวลาประกอบพิธีกรรมแม่เฒ่าสีจันทร์ก็บอกให้ท้าวตีภพไปยืนข้างๆกองไฟและนำยาวิเศษมาให้เขากินทันทีที่ท้าวตีภพกินยาวิเศษนั้นเข้าไปวิญญาณของเขาก็ออกจากร่างทันทีและดวงวิญญาณของเขาก็ถูกเปลวไฟกองนั้นเผาจนมอดไหม้ดวงวิญญาณสูญหายไปในบัดดลอีกาดำที่รอจังหวะอยู่นั้นก็ได้กินยาของแม่เฒ่าด้วยเช่นกันพอวิญญาณของมันออกจากร่างวิญญาณของมันก็เข้าไปสิงร่างของท้าวตีภพทันทีในตอนนี้อีกาดำได้กลายเป็นชายหนุ่มรูปงามสมใจของมันแล้วและมันยังได้ครองคู่กับมเหสีบุษบาผู้หญิงที่มันหลงรักอีกด้วยข้าทำให้เจ้าสมหวังดังปรารถนาของเจ้าแล้วอย่าลืมสัญญาที่ให้ไว้กับข้าเสียล่ะข้าไม่ลืมแน่นอนว่าแต่ที่แม่เฒ่าต้องการคือสิ่งใดหรือขอรับเอาไว้เมื่อถึงตอนนั้นเจ้าก็จะรู้เองแต่ทว่าแม่เฒ่าสีจันทร์ก็ยังไม่ได้บอกความต้องการของนางให้อีกาดำได้รับรู้ว่าแท้จริงแล้วสิ่งที่นางต้องการคืออะไรกันแน่นางบอกเพียงว่าถึงเวลามันก็จะรู้เองเมื่อครบ3 วันมเหสีบุษบาก็กลับมาจากการถือศีลกินเจในป่าอีกาดำในร่างของท้าวตีภพรู้สึกมีความสุขมากนอกจากมันจะได้อยู่กับผู้หญิงที่มันรักความอัปลักษณ์และกลิ่นตัวที่เหม็นของมันก็จางลงด้วยท่านพี่มาทานข้าวเจ้าค่ะวันนี้น้องให้คนย่างปลาทานกับน้ำพริกนะเจ้าคะปลาย่างเหรอจ๊ะพี่ขอแบบที่ยังสุกๆดิบๆอยู่จะได้ไหมจ๊ะตั้งแต่ผ่านพิธีกรรมของแม่เฒ่าสีจันทร์มาท้าวตีภพก็มีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปเขามักจะชอบกินของดิบๆโดยเฉพาะพวกเนื้อและปลาในบางครั้งบุษบาก็ได้กลิ่นเหม็นเน่าโชยออกมาจากตัวของสามีท่านพี่ตัวท่านเหม็นจังเลยน้องว่าพี่ไปอาบน้ำเสียก่อนนะเจ้าคะและพอท้าวตีภพไปอาบน้ำกลิ่นเหม็นเน่านั้นก็จางลงแต่ถึงอย่างนั้นมเหสีบุษบาก็ไม่ได้สงสัยอะไรเพราะว่าท้าวตีภพก็ยังรักเอาใจใส่เธอเหมือนเดิมนอกจากพฤติกรรมของท้าวตีภพที่เปลี่ยนไปแล้วดอกไม้ในเมืองบุงานครก็เริ่มเหี่ยวเฉาและตายไปเพราะว่าอีกาในร่างของท้าวตีภพเกลียดดอกไม้มากมันจึงขอให้แม่เฒ่าสีจันทร์สาปให้ดอกไม้ในเมืองบุงานครค่อยๆตายไปทีละต้นอีกาดำในร่างของท้าวตีภพอยู่กินกับมเหสีบุษบานานถึง6 เดือนดอกไม้ในเมืองบูงานครก็ตายหมดทุกต้นชาวเมืองเริ่มร้องเรียนเนื่องจากว่าได้รับความเดือดร้อนดอกไม้ที่ปลูกไว้ตายหมดแบบนี้พอปลูกใหม่ก็ไม่งอกงามอย่างเคยถึงแม้ว่าบุษบาจะเพียรพยายามพาชาวเมืองปลูกดอกไม้มากขนาดไหนก็ไม่งอกงามขึ้นไม่ว่าจะทำเช่นไรทั้งรดน้ำใส่ปุ๋ยก็ไม่ได้ผลชาวเมืองบูงานครเริ่มหวาดกลัวเพราะการที่ดอกไม้ตายหมดเช่นนี้และพอปลูกใหม่ก็ไม่งอกงามจะต้องเกิดอาเพศร้ายขึ้นอย่างแน่เพราะว่าดอกไม้และกลิ่นหอมของมันเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์และความสงบสุขของเมืองบูงานครทางด้านแม่เฒ่าสีจันทร์นั้นก็ถึงเวลา
ที่จะต้องไปทวงสัญญากับอีกาดำแล้ว และสิ่งที่นางแม่เฒ่าต้องการก็คือ ร่างกายของมเหสีบุษบา เนื่องจากว่าร่างกายนี้ของแม่เฒ่านั้น มันใกล้ถึงเวลาเสื่อมสลายแล้ว หลังจากที่แม่เฒ่าสีจันทร์ได้เจอกับบุษบาเมื่อ6 เดือนก่อน นางแม่เฒ่าก็รู้ได้ทันทีว่า นี่คือร่างใหม่ของนาง เพราะว่ามเหสีบุษบาทั้งสาวแล้วก็ทั้งสวย หากแม่เฒ่าได้สลับวิญญาณกับร่างของบุษบานางแม่เฒ่าจะต้องมีชีวิตอยู่ต่อไปได้อีกหลายร้อยปีอย่างแน่นอน แม่เฒ่าสีจันทร์จึงเดินทางไปยังเมืองบุงหานคร เพื่อทวงถามถึงข้อตกลงระหว่างนางกับอีกาดำในตอนนั้นข้ามาทวงสิ่งที่ข้าต้องการ ตามข้อตกลงที่เจ้าเคยตกลงกับข้าเอาไว้ หวังว่าเจ้าคงจะยังไม่ลืมหรอกนะข้าไม่ลืมหรอกท่านแม่เฒ่าบอกสิ่งที่ท่านต้องการมาได้เลยแม่เฒ่าจึงได้บอกถึงสิ่งที่ต้องการและสิ่งนั้นก็คือมเหสีบุษบาเพราะแม่เฒ่าสีจันทร์ต้องการจะย้ายวิญญาณของนางมาอยู่ในร่างของเธอแต่ทว่าพอรู้เช่นนั้นอีกาในร่างของท้าวตรีภพกลับไม่ยอมเพราะว่ามันรักบุษบามากมันจึงได้ไล่ตะเพิดแม่เฒ่าสีจันทร์ออกจากเมืองบุงหานครไปแต่มีหรือที่แม่เฒ่าสีจันทร์จะยอมจากไปอย่างง่ายดายนางได้ไล่มนต์คาถาทำให้อีกาในร่างของท้าวตรีภพคืนร่างเดิมของมันต่อหน้าต่อตาของบุษบามเหสีบุษบาเมื่อเห็นดังนั้นนางก็รู้ได้ทันทีว่าท้าวตรีภพตัวจริงได้ตายไปแล้วนางจึงได้สั่งให้คนมาจับอีกาที่หน้าตาแสนอัปลักษณ์ไปฆ่าทิ้งเสียแต่ทว่าพออีกาถูกกำจัดไปแล้วนางแม่เฒ่าสีจันทร์ก็สามารถจับตัวมเหสีบุษบากลับไปยังถ้ำของนางได้เนื่องจากว่าไม่มีอีกาคอยปกป้องนางแล้วนั่นเองท่านแม่เฒ่าท่านจับข้ามาทำไมหรือท่านกับอีกาตัวนั้นข้าสามีของข้าใช่หรือไม่ใช่ข้ากับอีกาตัวนั้นร่วมมือกันทำให้สามีของเจ้าตายส่วนที่ว่าข้าจับตัวเจ้ามาทำไมนั้นถึงเวลาเจ้าก็จะรู้เองนางแม่เฒ่าจับตัวบุษบามาขังเอาไว้ในถ้ำซึ่งตั้งอยู่กลางป่าลึกเพื่อรอเวลาที่เหมาะสมในการประกอบพิธีกรรมการสลับร่างระหว่างแม่เฒ่าสีจันทร์และมเหสีบุษบาในตอนนี้เมืองบุงหานครต่างก็ไร้ผู้ปกครองเพราะท้าวตรีภพก็ได้ตายจากไปแล้วส่วนมเหสีบุษบานั้นเล่าก็ถูกแม่เฒ่าสีจันทร์จับตัวไปชาวเมืองบุงหานครต่างก็หวาดกลัวไม่เป็นอันทำอะไรเพราะนอกจากดอกไม้ที่เป็นสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ตายหมดแล้วยังไร้ซึ่งผู้ปกครองอีกด้วยแต่ก็ยังนับว่าเป็นคราวโชคดีของเมืองบุงหานครเพราะมเหสีบุษบามีน้องสาวอยู่1 คนนางมีชื่อว่าบุษบงชาวเมืองจึงได้เชิญให้บุษบงมาปกครองเมืองแทนมเหสีบุษบาและท้าวตรีภพบุษบงเห็นแก่ความเดือดร้อนของชาวเมืองนางจึงยอมมาปกครองเมืองบุงหานครเป็นการชั่วคราวเพียงเท่านั้นถ้าเกิดว่าบุษบากลับมาเธอก็จะยกเมืองคืนให้พี่สาวเพราะดอกไม้และกลิ่นหอมของมันคือสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์และความสุขบุษบงจึงคิดจะปลูกดอกไม้อีกครั้งแต่ทว่าไม่ว่าเธอจะพยายามปลูกดอกไม้สักกี่ครั้งมันก็ไม่งอกงามขึ้นมาเลยบุษบงรับรู้ได้ถึงความผิดปกติเธอคิดว่าการที่ดอกไม้ไม่งอกงามในเมืองแห่งนี้ต้นเหตุจะต้องเกิดจากนางแม่เฒ่าสีจันทร์คนนั้นเป็นแน่เธอจึงได้เดินทางไปหาแม่เฒ่าจันทราซึ่งเป็นผู้อาวุโสประจำเมืองแต่เนื่องจากว่าท่านได้ตัดขาดจากโลกภายนอกและได้ออกไปจำศีลภาวนามานานหลาย10 ปีแล้วจึงไม่ได้รับรู้ถึงความเดือดร้อนของชาวเมืองท่านแม่เฒ่าเจ้าคะตอนนี้ที่เมืองบุงหานครได้เกิดอาเพศเหตุร้ายขึ้น
ข้าจึงได้มารบกวนท่านจากการจำศีลภาวนาของท่านเพื่อขอความช่วยเหลือเจ้าค่ะมีเรื่องร้ายแรงอันใดหรือจึงทำให้เจ้าถึงกับต้องมารบกวนเวลาอันเงียบสงบของข้าไหนลองว่ามาสิแม่เฒ่าจันทาลืมตาขึ้นมาจากการนั่งสมาธิและสอบถามบุษบงเธอจึงเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้แม่เฒ่าฟังเจ้าคิดถูกแล้วที่ดอกไม้ในเมืองบุหงานครตายไปจนหมดและถึงแม้ว่าจะปลูกใหม่ก็ไม่งอกงามเป็นเพราะคำสาปของนางแม่เฒ่าศรีจันทร์คนนั้นหากต้องการให้ดอกไม้กลับมางอกงามจะต้องให้นางเป็นคนมาคลายคำสาปด้วยตัวเองแล้วที่นางจับตัวพี่สาวของข้าไปนางแม่เฒ่านั่นต้องการอะไรหรือเจ้าคะแม่เฒ่าศรีจันทร์ต้องการสลับร่างกับพี่สาวของเจ้านะสิเห็นทีเราต้องรีบไปช่วยพี่สาวของเจ้าแล้วละพอพูดจบทั้งแม่เฒ่าจันทราและบุษบงก็ออกเดินทางไปยังถ้ำของนางแม่เฒ่าศรีจันทร์ทันทีทางด้านแม่เฒ่าศรีจันทร์นั้นก็กำลังเตรียมจัดพิธีกรรมสลับร่างกับบุษบาอยู่พอดีนางได้ก่อกองไฟใหญ่ขึ้นมาและบังคับให้บุษบากินยาสลับวิญญาณของนางที่ท่านจับข้ามาก็เพราะต้องการร่างกายของข้าอย่างนั้นหรือใช่แล้วข้าจะสลับวิญญาณกับเจ้ากินยานั่นเข้าไปเดี๋ยวนี้นะถ้าหากเจ้าไม่กินข้าจะฆ่าชาวเมืองบุหงานครให้หมดทุกคนด้วยความเป็นห่วงชีวิตของชาวเมืองบุษบาก็กำลังจะกินยาถ้วยนั้นแต่แม่เฒ่าจันทราและบุษบงน้องสาวก็มาถึงพอดีบุษบาไม่ต้องกินยานั่นข้ามาช่วยเจ้าแล้วแม่เฒ่าศรีจันทร์หันขวับไปตามเสียงนั่นบุษบาจึงถือโอกาสนี้เทยาในถ้วยนั้นทิ้งไปแม่เฒ่าศรีจันทร์และแม่เฒ่าจันทรายืนเผชิญหน้ากันอยู่หน้ากองไฟกองใหญ่ที่แม่เฒ่าศรีจันทร์นั้นเป็นคนก่อขึ้นบุษบงจึงถือโอกาสนี้รีบวิ่งไปเปิดกรงไม้ที่บุษบาถูกขังอยู่และช่วยเธอออกมาได้ทันทีเมื่อบุษบาออกมาจากกรงไม้แล้วหญิงสาวทั้งสองก็หาที่หลบซ่อนตัวและมองดูการต่อสู้ระหว่างแม่เฒ่าทั้งสองแม่เฒ่าศรีจันทร์และแม่เฒ่าจันทราต่างก็มีตบะที่แก่กล้าทั้งคู่ต่างก็ต่อสู้กันอยู่นานแต่ก็ไม่รู้ผลแพ้ชนะแต่แล้วในที่สุดธรรมะย่อมชนะอาธรรมความดีย่อมชนะความชั่วอยู่วันยังค่ำแม่เฒ่าศรีจันทร์ถูกแม่เฒ่าจันทราจับได้และใช้ตาข่ายแห่งเวทมนต์คุ้มขังเอาไว้แม่เฒ่าจันทราบังคับให้แม่เฒ่าศรีจันทร์นั้นกลับไปยังเมืองบุหงานครอีกครั้งเพื่อให้นางคลายคำสาปแต่ทว่าในขณะที่ทั้ง4 คนกำลังเดินทางออกจากถ้ำเพื่อไปยังเมืองเพราะจะให้แม่เฒ่าศรีจันทร์นั้นคลายคำสาปของเมืองบุหงานครแม่เฒ่าศรีจันทร์ก็อาศัยจังหวะที่แม่เฒ่าจันทราเผลอกระโดดเข้ากองไฟที่นางก่อขึ้นจนร่างกายถูกไฟเผาไหม้ดวงวิญญาณสูญสลายไปในทันทีเมื่อแม่เฒ่าศรีจันทร์ตายไปแล้วบุษบาบุษบงและแม่เฒ่าจันทราก็เดินทางกลับไปยังเมืองบุหงานครทันทีที่เข้าไปใกล้อาณาเขตของเมืองทั้ง3 คนก็ได้กลิ่นหอมของดอกไม้โชยมาปะทะจมูกทันทีพอก้าวเข้าไปในเขตของเมืองก็พบว่าในขณะนี้ดอกไม้ได้ขึ้นไปทั่วบริเวณคำสาปของแม่เฒ่าศรีจันทร์นั้นได้คลายลงแล้วเนื่องจากนางได้เสียชีวิตแล้วนั่นเองเมื่อดอกไม้ในเมืองบุหงานครเบ่งบานความอุดมสมบูรณ์และความสุขความสงบสุขก็กลับมาเยือนบุหงานครอีกครั้งดอกไม้ในเมืองของเรางอกงามแล้วน้องพี่ต่อไปนี้เมืองของเราจะพ้นเคราะห์กรรมแล้วต้องขอบใจเจ้ามากนะบุษบงถ้าไม่ได้เจ้าป่านนี้เมืองบุหงานคร
ก็อาจจะกลายเป็นเมืองร้างไปแล้วก็ได้ พี่อย่าได้เกรงใจข้าเองก็เป็นชาวเมืองบุหงานครเหมือนกันในเมื่อบ้านเมืองของเราได้รับความเดือดร้อนข้าจะนิ่งดูดายได้อย่างไรกันเล่าสองสี่พี่น้องยิ้มให้กันอย่างมีความสุขส่วนแม่เฒ่าจันทรานั้นเมื่อเห็นว่าเมืองบุหงานครกลับมาสงบสุขอีกครั้งแม่เฒ่าก็ขอกลับไปถือศีลบำเพ็ญภาวนาในป่าเหมือนเช่นเดิมชาวเมืองบุหงานครรวมทั้งบุษบงก็ได้เชิญให้บุษบากลับมาปกครองเมืองบุหงานครเหมือนเดิมบุษบาปกครองเมืองบุหงานครต่อไปได้เพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นเธอก็ยกบ้านเมืองให้บุษบงเป็นผู้ปกครองต่อไปเนื่องจากว่ากลิ่นของดอกไม้ที่หอมหวนและดอกไม้ที่แสนสวยเหล่านี้ทำให้เธอคิดถึงท้าวตรีภพผู้เป็นสามีที่ตายไปเมื่อยกบ้านเมืองให้บุษบงผู้เป็นน้องสาวปกครองบุษบาก็เข้าป่าไปถือศีลบำเพ็ญเพียรภาวนากับแม่เฒ่าจันทราบุษบงพี่ขอยกเมืองบุหงานครให้เจ้าเป็นผู้ปกครองต่อไปนะเพราะว่าในเวลานี้จิตใจของพี่คิดถึงแต่ท้าวตรีภพผู้เป็นสามีไม่มีกระจิตกระใจปกครองเมืองอีกต่อไปต้องลำบากเจ้าแล้วนะท่านพี่อย่าได้กังวลน้องสัญญาว่าจะปกครองเมืองบุหงานครของเราให้ดีเจ้าค่ะท่านพี่สบายใจได้เมื่อได้รับมอบหมายจากพี่สาวบุษบงก็ตั้งใจปกครองบ้านเมืองบุหงานครด้วยความเมตตาและคุณธรรมเธอทำนุบำรุงและดูแลดอกไม้ทุกต้นทุกดอกเป็นอย่างดีเพราะดอกไม้เหล่านี้คือสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์และความสงบสุขของเมืองบุหงานครนั่นเองบุษบงเป็นหญิงสาวที่มีหน้าตางดงามไม่แพ้บุษบาผู้เป็นพี่สาวเลยนอกจากความงามของดอกไม้ในเมืองบุหงานครจะเป็นที่เลื่องลือแล้วความงามของผู้ปกครองเมืองก็เป็นที่เลื่องลือเช่นกันเมื่อเป็นเช่นนั้นจึงมีชายหนุ่มมากหน้าหลายตาต่างก็เดินทางมายังเมืองบุหงานครอย่างไม่ขาดสายชายหนุ่มเหล่านั้นนอกจากจะมาชมเชยความงามของดอกไม้ในเมืองนี้แล้วพวกเขายังต้องการมาชมความงามของบุษบงอีกด้วยแต่ทว่าบุษบงกลับไม่ได้ผูกสมัครรักใคร่กับชายหนุ่มคนใดเลยนั่นอาจจะเป็นเพราะว่าเธอยังไม่พบเจอเนื้อคู่เดือดร้อนไปถึงสวงสวรรค์เนื่องจากความงามของบุษบงอาจจะสร้างความเดือดร้อนให้แก่ชาวโลกได้พระอินทร์ผู้เป็นใหญ่เกรงว่าพวกชายหนุ่มเหล่านั้นอาจจะลุ่มหลงในความงามของบุษบงจนอาจจะมีการก่อสงครามเพื่อแย่งชิงตัวของบุษบงได้หากเป็นเช่นนั้นชาวเมืองบุหงานครและชาวเมืองอื่นๆก็อาจจะเกิดความเดือดร้อนมีทางแก้ทางเดียวนั่นก็คือให้ส่งเทวดาลงไปรับตัวบุษบงขึ้นมาอยู่บนสวรรค์เสียส่วนเมืองบุหงานครนั้นก็ให้มานพน้องชายของบุษบาและบุษบงปกครองสืบต่อไป